Nope.ลงก่อนขอสร้างใหม่ฮะขอสร้างใหม่พี่แกมันจะขอเอารถออกก่อนไม่นะขวางนะน่าจะได้นะ
เอาแว่นเราไปใส่แล้วมันเท่อะเป็นไงมันเป็นแว่นสายตาไม่คือเราเจ็บตาเว้ยแล้วพอใส่มันรู้สึกชัดขึ้นไหมไม่เราแค่จะเป็นตากุ้งยิงไม่เราถามว่าใส่แว่นแล้วมันชัดขึ้นไหมก็ชัดแต่ว่ามันปวดตาโอเคแกก็ขับตรงนู้นแล้วออกทางนู้นไม่มีมันไม่มีทางออกมีเหรอไปดูว่ะมีทางออกตรงนู้นก็ได้ปะมาขึ้นมาฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งและกดติดตามผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ